รายการนี้เป็นรายการแรกที่พวกเราจะคุยกันจริงจังขึ้นนะมึงเคยมีดีไซน์ไหมว่างานศพของมึงอะอยากให้มันเป็นแบบไหนถ้ามึงรีเควสได้กูรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่กูเลยอ่ะมึงไม่อยากมีรีเควสใช่ป่ะกูไม่เคย ว่า กูไม่เคยรู้สึกว่างานศพอ่ะมันเป็นสิ่งที่จัดขึ้นสำหรับคนตายเลยเว้ยมันจัดขึ้นเพราะคนเป็นล้วนๆเว้ยถ้าเป็นมื้อสุดท้ายอ่ะคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าอยากจะนั่งกินข้าวมื้อสุดท้ายกับใครแม่กูกับแฟนกูถ้าเป็นนี่ก็ไปเอากับอีวีก็ได้นะครับเอากับอีวีก็ได้นะครับสวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะนี่คือรายการใหม่ของพวกเรานี่เป็นเทปแรกชื่อรายการว่า The Last Supper มื้อสุดท้ายก่อนตายนะคะถ้าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเราจะกินอะไรคุยเรื่องอะไรต้องอย่างที่บอกว่าเราต้องการจะทำรายการที่มันแบบเฮ้ยดูดีฟขึ้นจริงๆจะมีคนที่เคยเห็นทีเซอร์เราไปแล้วแต่ก็ต้องมาแฟนมีตซึ่งจริงๆเทปแฟนมีตแบบฉบับเต็มจะเกิดขึ้นใน2วันหลังจากนี้นะคะวันที่24ทุกคนไปติดตามกันด้วยนะใครนะคะที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนะคะอีก2 วันเจอกันก็เจอกันแล้วแต่ว่าวันนี้มาดูรายการใหม่กันก่อนแขกรับเชิญจะเป็นใครไม่ได้ก้าวจิรายุมาทุกรายการคนแรกตลอดเปิดรายการแรกต้องก้าวจิมาดูกันว่าจะเป็นยังไงใช่แต่ว่าเวลาเราขึ้นอะไรใหม่ๆเราก็ต้องมูนิดนึงสิ่งที่เราทำเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วแต่เราต้องมีดวงมีความปังมูเตลูมาช่วยกันนิดนึงถูกต้องมันต้องสับๆกันไปมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างในหน้าตาเราไม่รู้หรอกให้ทุกคนดูว่าหน้าก้อยตี้ดีมีอะไรเปลี่ยนไปที่ดูเป็นแบบเป็นมูกูชัดมากไม่รู้แน่นอนเพราะว่าจริงๆมันไม่ค่อยมีใครมูทุกคนอันนี้เรียกว่าเป็นมูสายใหม่เพราะพวกเราก็คือเพิ่งเคยลองเหมือนกันซึ่งสิ่งนั้นก็คือ Contact Lens MTK นะคะ by Kitty Kabai หรือว่าพี่แมนการินนั่นเองครั้งที่แล้วเป็นแบบหน้าจอเป็นหน้าจอเป็นแบบเขาเรียกว่าแบ็กกราวด์ที่อยู่ตรงโทรศัพท์วันนี้มาเป็น Contact Lens ค่ะคืออยู่ติดตัวเราไปทุกที่แน่นอนนะคะซึ่งความพิเศษของเขาคุณรู้ป่ะว่าเลนแต่ละอันจะมีตัวเลขแล้วก็จะมีสีที่มันไม่เหมือนกันเว้ยเสริมดวงในแต่ละด้านต่างกันเพราะฉะนั้นคือเขาทำมาพิเศษแต่ละเรื่องเลยโดยเฉพาะคือมีทั้งหมด3 เรื่องด้วยกันก็คือการเงินการงานแล้วก็ความรักเป็น3 สิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องการเราในตัวเลนนะคะทุกคนเขาจะมีลายจากราศีอยู่ด้วยอยู่ที่เลนเพราะฉะนั้นก็คือมูแบบจัดเต็มจริงๆคุณก้อยวันนี้คุณใส่เรื่องอะไรเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องที่ก้อยเชื่อเนอะคือเรื่องของการเงินโชคลาภให้ดูตาก้อยกันชัดๆนี่นะคะโดยสีที่เขาบอกว่าประจักษ์หรือว่าเป็นสีที่เสริมด้านนี้ก็คือสีแดงเลขก็คือเลข7896ซึ่งสีเนี่ยมันจะมี2สีก็คือเทอร์คอยส์บราวน์นะคะแล้วก็ไดมอนด์เกรย์สีที่ก้อยใส่คือสีไดมอนด์เกรย์ก็มันคือจะเป็นสีเทาสายตาฉบเฉี่ยวใช่แล้วอีกสีนึงคือเทอร์คอยส์บราวน์อันนี้ก็คือจะมีความธรรมชาติหน่อยจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็ตัดขอบดำใส่ง่ายๆเรื่องที่2เรื่องของการเรียนการงานแล้วก็เงินทองสีประจำของเขานะคะจะเป็นสีเขียวเลขคือ69แล้วก็15มี2สีเหมือนกันอย่างสีนี้เนี่ยคือ passion brown จะมีความธรรมชาติเหมือนฟิลไม่ใส่ฟิลไม่โป๊ะอะไรอย่างเงี้ยใส่ไปโรงเรียนได้อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสี elegant gray นะคะจะเป็นสีเทานั่นแหละแต่ว่าเขาจะทำข้างในให้ไม่มีความน้ำตาลนิดนึงดูสวยแบบมีเลเยอร์ฟิลนี้ส่วนของฉันเป็นเรื่องความรักรุ่งร่ำรวยไหนดูตานี้ความรักเลิศนะเธอนี่ล่าสุดเพิ่งลงคลิป Happy Birthday ได้ตั๋วไปต่างจังหวัดกูไปด้วยได้อยากไปด้วยเนาะไปด้วยได้สิบอกเลยว่าเทปวันเกิดพี่ดีนนี่ก็คือหวานฉ่ำรอติดตามนะคะคือของฉันน่าจะเป็นเรื่องความรักรุ่งร่ำรวยมันจะเป็นสีม่วงตัวเลขก็คือ36924สีแรกของฉันนะจ๊ะจะเป็นสีสวีทฮาร์ดบราวน์มันจะเป็นสีโทนน้ำตาลอมชมพูแล้วก็ตัดขอบทำให้ตาดูแบบว่าละมุนนึกออกปะส่วนอีกสีหนึ่งที่สีที่ฉันใส่อยู่นี่คือสีที่ดิมใส่อยู่อันนี้คือ flirty brown flirty brown ก็จะมีความแบบเฟิร์สหน่อยๆมันจะเป็นสีความรักเข้าหาฟิลนี้น้ำตาลอ่อนแล้วก็ขอบมันจะฟุ้งๆเห็นปะมันจะเหมือนเป็นตาเราจริงๆอย่างนี้ซึ่งทุกคนค่ะค่าอมน้ำในเลนส์มีถึง 55%เพราะฉะนั้นก็คือใส่แล้วสบายตานะคะแล้วก็มีค่าสายตาด้วยตั้งแต่0เลยจนถึง-1,000เพราะฉะนั้นก็คือครอบคลุมทุกคนใส่ได้หมดเตี้ยสายตาสั้นเยอะมากก็มีค่าคอนแทคเลนส์ที่แบบตอบโจทย์นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เรามูรายการใหม่แล้วพร้อมที่จะไปดูรายการแล้วค่ะไปดูกันดีกว่าว่าอาหารมื้อสุดท้ายของก้าวจะเป็นอะไร let's go ไปสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nutty Dream นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Last Supper นะคะมื้อสุดท้ายก่อนตายยินดีต้อนรับก้าวจิรายุสวัสดีเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
รายการนี้เป็นรายการแรกที่พวกเราจะคุยกันจริงจังขึ้นนะมึง ดีใจด้วย ดีใจมากอ่ะจับมือก่อน มือเปียกนิดนึงนะ ปกติเวลาเราเจอกันมันจะแบบเจียวจ้าวก็จะกระจาย อ๋อ เราอยากจะ โอเค ดีทอกับคุณได้ไหม จริงจังอันนี้มันจริงจัง ขึ้นนิดนึง โอเคว่ะ คือวันนี้เราเลือกอาหารมาทั้งหมด 3 เมนู โอเค ก็คือมีเครื่องดื่ม มี ได้ อาหารจานหลัก อืม แล้วก็ของหวาน เครื่องดื่มแก้วสุดท้ายของคุณ คุณเลือกเป็นอะไรขอเชิญเสิร์ฟเลยค่ะ ตอนเขาถามมากูอะเข้าใจว่าน้ำมันจะมาสุดท้าย อ๋อ กูก็เลยเรียงเรื่องกูไว้ คนอย่างคุณมัน กูก็ ฟิลอยู่ กูก็ แล้ว เล่าแบบเควินตินเอาตอนจบมาขึ้นก่อนได้ อันนี้ไม่มีปัญหา ก็คืออันเนี้ยเป็นเครื่องดื่ม อืม ที่เพื่อนน่ะเลือก มันชื่อเครื่องดื่มอะไรก่อนยาคู ยาคูปีโป้ ทำไมอ่ะ กูกลัวว่าสมมติว่าอ่ะกูมื้อสุดท้ายใช่ป่ะ เออ แล้วกูไม่ได้ตายทันทีไง อ๋อแล้วไง เดี๋ยวปวดท้องอะดิถูกว่ากูก็เลยแบบให้มันย่อยง่ายๆ ช่วยย่อยอะไรอย่างเงี้ย คือนี่มาช่วยย่อย ใช่ นั่นคือหลักการ มึงนึกออกป่ะเผื่อเขาไปชันสูตรที่อะไรแล้วมันแบบเห อ๋อ ม็นน่ะ เฮ้ยแต่แป๊บนึงนะ เผื่อเขาผ่าแล้ว อันนี้เรื่องจริงเลยป่ะ ใช่ คือแป๊บนึงนะ เท่ากับว่าพอมันเป็นมื้อสุดท้ายอะสิ่งแรกที่มึงคิดอะมันคือการที่ว่ามึงต้องการให้ตัวเองย่อยง่ายๆหมายถึงว่าไม่เหม็นเหรอ ใช่ ทำไมอ่ะ ดีไง เพราะว่า แปลว่ามึงนึกถึงคนอื่นไง that's good ไม่เพราะกูไม่ต้องนึกถึงตัวเองแล้วเพราะกูตายแล้วไง แต่สมมุติว่ากูเป็นผีกูต้องมานั่งมองศพตัวเอง อ่ะ เนี้ย โอเค สมมติ เออ หมอพรทิพย์กำลังผ่ากูอยู่ปุ๊บ อืม แบบแดก มัน เหี้ยอะไรมาเนี่ย มันยังไม่ย่อยเลย กูก็แบบกูคงเป็นผีที่แบบเชี่ยทำไมกูไม่กินนมเปรี้ยววะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกูก็นึกออกปะกูเลยแบบเชี่ยไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมา กูภูมิใจในตัวมึงว่ะ ไอยาคูไปปีโป้เนี่ยไม่ได้มีภูมิหลังเลยเป็นเมนูเพื่อการนี้ถูกไหม กูคิดถึงตอนเด็กเหมือนกูรู้สึกว่าตอนตายมันจะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราเหมือนประเมินชีวิตอะที่แบบเหมือนประเมินทั้งหมดอะตั้งแต่กูใช้ชีวิตมาอะไรเงี้ยแล้วกูรู้สึกว่าแบบมันน่าจะทำให้กูรู้สึกดีอะ กูอยากรู้ว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยทุกวันเนี้ยมึงแฮปปี้ไหมชีวิตมึงมีความสุขดีไหมหรือว่าสถานะจิตใจของมึงโดยทั่วไปมันเป็นแบบไหนวะ กูว่ามันก็เป็นจุดที่กูก็ไม่ได้แตกฉานทั้งชีวิตแบบอะไรขนาดนั้น แต่ว่ากูก็รู้สึกว่าตนตะกอนได้ในระดับหนึ่งว่า อืม มันก็จะขึ้นลงแต่ชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละใช่ อืม แล้วกูก็ตอบโจทย์กับตัวเองว่ากูจะใช้ชีวิตแบบที่กูรู้สึกว่ากูสบาย แต่ก็จะพุชไปอีกนิดนึงในระดับที่แบบให้ตัวเองไม่อยู่กับที่ แต่กูจะไม่แบบโหสุดขนาดนั้น เพราะกูรู้สึกว่ากูป่วยบ่อยช่วงหลังๆ กูเลยรู้สึกว่าแบบถ้ากูพุชมากแล้วแบบกูนอนไม่พอกินไม่อิ่มนอนไม่หลับแล้วสุขภาพกูต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่แฮปปี้เลย มีจุดมุ่งหมายในชีวิตปะวะที่รู้สึกว่าถ้าเทียบเป็นไลฟ์สไตล์มึงเข้าวงการตั้งแต่เด็ก อ่า กูรู้สึกว่าถ้าเป็นกราฟชีวิตเหมือนมึงแบบ เหมือนมึงจี๊ดมาเลยไหมแล้วมันมีอะไรที่มึงรู้สึกว่ามึงอยากจะไปอีกไหม ถ้าวัดแค่ตัวกูนะ ตัวมึง กูไม่ได้ คนเดี แบ ยว บว่าต้องไปห่วงคนอื่นอะเอาแค่ตัวกูว่ากูพอใจกับชีวิตกูถ้าจบตรงเนี้ยถ้าคัดจบตรงนี้เลยอะกูโอเคนะกูได้เล่นดนตรีกูได้เจอเพื่อนเจอคนดีเจอคนไม่ดีเจอแฟน แล้วก็ครอบครัวกูก็ได้รู้สึกว่ากูได้ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับเขาแล้วกูก็รู้สึกว่าจริงๆก็พอละแต่ว่าถ้ามันไปต่อได้มันก็โอเคเราก็ทำแบบเดิมอะแต่ถ้ามันมีโอกาสเข้ามาเราก็จะไม่ได้ปัด ปฏิเสธ ใช่อย่างเลโทสเปกเนี้ยก็คือเข้ามาแบบรู้สึกว่าเกินตัวนิดนึง เกินตัว รู้สึกา ในเซนส์ไหนวะ ในเซนส์ว่ากูรู้สึกว่ากูไม่ได้แบบเก่งขนาดที่จะแบบโหไปอยู่ตรงนั้นแล้วแม่งแบบใช่เลยว่ะมึงได้เลยว่ะอะไรเงี้ยอันนี้คือที่มองตัวเองนะแต่มันก็ไม่ได้ไกลจนเรารู้สึกว่าโหมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันก็มีตัวเราอยู่ในนั้นกูถึงแบบตัดสินใจทำมันอันนี้เป็นตัวอย่างของสิ่งที่กูบอกว่ากูอยากทำอะไรที่กูสบาย แต่กูก็พุชได้นิดนึง มึงเคยบอกว่ามึงอยากเป็นนักร้องว่ะหรืออยากเป็นนัก กูอยาก ด เล่ น น ต ดนตรี รี กูอยากเล่นดนตรี ซึ่งนี่ก็ จริๆ ยังเป็น objective สูงสุด ใช่ ทางอาชีพของมึงอยู่ แต่จ ปะ ริงๆ กูก็ได้ทำมันแล้วไง อ่า แล้วกูก็ทำอยู่ทุกวันเนี้ยกูไม่คิดเรื่องชื่อเสียงแล้วตอนเนี้ยกูชื่อเสียงกูแบบช่างแม่งแล้วเพราะว่ามันไม่มีทางรู้เว้ยแค่เราได้ทำสิ่งเนี้ยที่เราชอบซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนส่วนน้อยจะได้ทำสิ่งนี้โดยที่ได้เงินอ่ะกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่คือโชคดีมากแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่เป็นตัวเองกูก็จะไม่ทำสมมุติว่าบอกมีคนบอกให้กูไปเต้นบอยแบนด์แต่กูจะได้เป็นแบบ One Direction เลยอย่างเงี้ยกูก็ไม่ทำนะ โอเค เพราะกูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ถ้าต้องเลือกความสุขที่สุดของมึงสักหนึ่งอย่างที่มันขึ้นมาเลยตอนเนี้ยมึงว่าตอนนี้มึงมีความสุขที่สุดกับอะไรวะ กูคิดถึงอัลบั้มว่ะ กูรู้สึกว่าสิ่งที่กูถ้าพูดถึงแบบที่มันปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะ มันคือความรู้สึกว่าถ้ากูตายไปแล้วเนี่ย
จริงๆกูไม่ได้แบบพยายามพูดให้มันเข้าคอนเซปต์รายการมึงนะแต่ว่ากูเป็นคนที่คิดเรื่องเนี้ยอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว กูรู้สึกได้กูก็คิดว่าถ้ากูตายไปปุ๊บใช่ไอ้พวกสิ่งที่กูมีตอนนี้มันก็จะอยู่แค่แป๊บเดียวอะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นงานอะไรสักอย่างที่มันจะบันดาลใจคนได้อะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าพวกนั้นอะแม่งจะมีประโยชน์เว้ยถ้าสมมติแบบกูไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยกูเขียนเองแล้วกูแบบทำเองเงี้ยกูรู้สึกว่าแบบเชี่ยถ้าวันหนึ่งแม่งแบบตายห่าแล้วแบบว่ากูอาจจะลอยไปแล้วกูไปเห็นเด็กคนนึงแบบกำลังแกะกีตาร์ลิฟเพลงกูอยู่หรือแบบฝึกร้องเพลงที่กูเขียนอยู่เงี้ยกูแบบโอ้เชี่ยนี่มันแบบยอดเลยว่ะอะไรเงี้ยเขาจะชอบพูดในหนังว่าคนเราไม่ตาย2ครั้งใช่ไหมตายครั้งหนึ่งคือตายจริงแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือคนแบบเหมือนพูดถึงเราครั้งสุดท้ายอ่ะกูก็รู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยกูอาจจะไม่ตายก็ได้นะถูกไหมใช่อันนี้เนี่ยเป็นแบบเครื่องดื่มแก้วสุดท้ายของคุณก้าวเดี๋ยวจะมาดูว่าอาหารที่เป็นอาหารจานหลักที่ก้าวเลือกไว้เนี่ยเป็นอะไรไปดูกันมาค่ะเฮ้ยก่อนหายไปไหนอ่ะเฮ้ยเฟซออฟแอร์นะใช่เราเปลี่ยนเมนูไงมากเลยเปลี่ยนด้วยต่อไปนะคะเป็นอาหารจานหลักของก้าวซึ่งคุณมีรีเควสต์ว่าแบบขอเนื้อย่างแบบเหนียวป่ะกินนึกยากใช่โอ้ขอบคุณครับนี่ก็คือเนื้อย่างแล้วนี่คือข้าวเหนียวตอนทีมงานถามกูก็คิดภาพว่าสมมติว่าเป็นมื้อสุดท้ายใช่ไหมถ้ามื้อสุดท้ายกูคงได้กินเสร็จก่อนแล้วกูค่อยตายถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อมันเหนียวอ่ะกูเคี้ยวยากกูได้เคี้ยวนานกว่ากูจะเคี้ยวเสร็จอ่ะกูก็ได้อยู่นานขึ้นไงเชี่ยคิดไม่ถึงเพราะตอนแรกอะที่คิดว่าทำไมต้องเหนียวด้วยวะมื้อสุดท้ายก็คงอยากจะกินอะไรที่มันแบบเคี้ยวสบายๆหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ make sense เค็มแบบกว่ากูจะกินเสร็จแต่ว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะแบบนั่นยากเพราะว่ากูก็มียาคูปีโป้แล้วไงมาตบให้มันย่อยคิดมาแล้วหน้าตาอาหารแบบเนี้ยคือเป็นสิ่งที่คิดไปไหมถึงจุดถ้ากูคิดว่ากูจะตายแล้วอะกูก็จริงๆกูคงกินที่อะไรไม่ค่อยลงหรอกก็คืออยู่ข้างอะไรกินไม่ลงอะไรก็ได้อะไม่ค่อยได้ซีเรียสไงเฮียแดกง่ายเกินว่ะชิบหายกูตายเร็วเราก็เคี้ยวนานได้ไม่เป็นไรเราก็เคี้ยวนานได้ครับคือกูรู้สึกว่าไม่ต้องซีเรียสอะมันก็แค่มื้อสุดท้ายแล้วก็ยังไงมันก็กินอะไรก็ได้อะเพราะกูก็ได้กินของอร่อยมาเยอะแล้วถ้าเป็นมื้อสุดท้ายอะคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าอยากจะนั่งกินข้าวมื้อสุดท้ายกับใครอันนี้เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าที่บอกว่ากินอะไรก็ได้อะเพราะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นด้วยน่าจะเป็นเหมือนคนที่เราอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายด้วยมากกว่าต่อให้ของเฮี้ยๆก็อาจจะอร่อยได้อะไรเงี้ยตอนแรกกูคิดถึงแบบคนที่ตายไปแล้วหรือคนที่กูจะไม่มีวันได้เจออย่างเงี้ยเชี่ยแต่พอคิดอย่างงี้กูแบบว่ากูตายเสร็จปุ๊บกูคงแบบแฮปปี้เหมือนกันนะกูได้เจอหลายคนแบบยายเยยกูแบบอะไรเงี้ยพอไปอยู่อีกเซิร์ฟใช่ไหมว่าสนุกก็แบบเล่นไพ่นั่นเลยว่ะแต่ว่าที่กูนึกถึงก็มีอยู่2คนก็คือแม่กูกับแฟนกูใช่ฮะไม่มีอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยขอ2คนแล้วกันเพราะกูก็น่าจะอยากแบบอยู่ช่วงเวลาสุดท้ายกับคนที่ใกล้ชิดจริงๆเลยบรรยากาศที่อยากได้อาจจะไม่ใช่แบบหรูหราอลังการแบบนี้อยากได้แบบไหนจริงๆแล้วอยู่บ้านเฉยๆแต่กูรู้สึกว่าสิ่งที่กูแบบรู้สึกวางภาพการตายในฝันน่ะกูตายแบบกูไม่รู้ตัวกูตายไปเลยอ่ะคือพอมึงรู้ว่ามึงจะต้องตายแล้วเงี้ยแม่งเศร้าแน่ๆเว้ยยังไงมันก็เศร้าว่าแบบเฮียกูจะไม่ได้ทำเดี๋ยวมันจะนึกว่าแบบกูจะไม่ทำนู่นไม่ทำนี่แล้วอะไรเงี้ยคือรู้ก่อนว่าตายทั้งที่จริงๆอ่ะมึงอาจจะใช้ชีวิตมาแบบโอเคแล้วก็ได้นะเว้ยมึงอาจจะได้ทำสิ่งที่มึงอยากทำแล้วก็ประมาณนึงอ่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามันมีสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำมันมีอีกเยอะเว้ยมึงคิดเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกแล้วกูว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปนั่งคิดกูได้ตายแบบที่กูไม่ต้องรู้ว่ากูจะตายอ่ะถ้ามันจะต้องรู้ก่อนจริงๆแล้วมันจะต้องตายแบบว่าที่วางแผนได้ก็อยู่กับคนที่เรารักอยู่ในที่ที่เราสบายใจแล้วสมมติพรุ่งนี้จะตายเนี่ยรู้สึกว่าอะไรคือสิ่งที่เสียดายที่สุดไม่มีขนาดนั้นเลยว่ะไม่มีขนาดนั้นเลยแต่ว่าอาจจะแบบเป็นบางประสบการณ์ที่อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นไงนั่นคือก็อาจจะพวกมีลูกอะไรพวกเนี้ยกูว่ามนุษย์มันก็น่าจะถูกสร้างมาโดยที่เราจะต้องสืบพันธุ์ใช่ไหมกูแค่อยากรู้ว่าแบบความรู้สึกแม่งเป็นยังไงวะการที่แบบ
เหมือนเราอาจจะได้เป็นคนเต็มคนอะการที่เรารับบางสิ่งมาแล้วก็ส่งต่อบางอย่างไป แล้วเราก็สุดท้ายเราก็ตายไปแล้วไอ้นี่ก็ไปส่งต่อให้ลูกมันกูว่ามันมนุษย์ก็ถูกสร้างมาแบบเนี้ยแล้วกูก็รู้สึกว่ามันน่าจะได้เห็นอะไรจากชีวิตบางอย่างอะไรเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้คิดเรื่องเนี้ยจริงๆเราอยากมีลูกวะ กูอยากรู้นะว่ามันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงตัวกูรู้สึกว่าความพร้อมอย่างเดียวเลยโอเคกูก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาชีพกูก็ถูกกฎหมายเพราะถ้ากูจะไม่มีลูกกูคืออย่างเดียวเลยเพราะว่ากูไม่มีเงินหรือว่าไม่มีแบบสมมติถ้ากูอาจจะมีเงินนะกูรวยมากแต่ว่ากูขโมยของอ่ะกูก็อาจจะแบบเชี่ยแม่งวันหนึ่งแม่งถ้ากูต้องเข้าคุกทำไงวะเฮียใครเลี้ยงวะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ ถ้าพร้อมในทุกด้านก็คืออยาก โอเค มี ได้ไม่มีปัญหาใช่ สุดท้ายแล้วสำหรับ ใช่ อาหารจานหลัก ถ้าสมมติว่าย้อนไปมันมีเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกผิดกับใคร หรือกับอะไรบางอย่าง เราอยากกลับไปแก้ไขไหม ส่วนใหญ่ถ้าอะไรที่กูรู้สึกผิดมากๆอ่ะกูจะขอโทษไปแล้วแบบกูจะเคลียร์ไปแล้ว แต่ถ้าบางอย่างที่เราไม่รู้ที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ใหญ่พอจะกวนใจเราอ่ะอันนี้ก็ต้องพูดถึงความเห็นแก่ตัวจริงๆบางทีเราลืมนะเว้ยแบบเราทำอะไรไม่ดีกับใครไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ากูรู้กูจะตายพรุ่งนี้ใช่ป่ะกูกินมื้อสุดท้ายแล้วเงี้ยโอ๊ยกูต้องมีเวลาแบบว่าโพสต์ Facebook อยู่แล้วกูตามสไตล์เด็กยุคมิลเลนเนียมจะเอาอะไรมากก็ จะพูดว่า ถ้าผมทำอะไรผิดไปผมขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเป็นหนี้ก็ไปเอากับ EV ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้หนี้ก็EV ใช้ ได้เลย ใช่ครับ ไปทาง V ได้เลย ใช่ครับผมฝากด้วยนะครับ ผมไปก่อนนะขอลาตายไม่เป็นอย่างนั้นหรอวะ ก็ดูเป็นคนแบบ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมั้ย กับ นะ ปัจจุบันมากแล้วก็อยู่ ใช่แต่ถ้าเป็นอะไรที่กูแบบรู้สึกเสียใจที่กูนะกูว่ากูเคลียร์มันแล้ว โอเค อืม ได้เคลียร์อิ่มยัง เดี๋ยวมีของหวานต่อ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นของหวานไปค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงอาหารจานสุดท้ายของพวกเราแบบจริง ๆ แล้ว นั่นก็คือของหวานนะคะ ซึ่งพี่ก้าวเลือก เฉาก๊วยครับ ทำไมต้องเป็นเฉาก๊วย เฉาก๊วยเหรอ กูไม่ค่อยได้กินมั้ง แล้วกูก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรเงี้ย กูอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในเฉาก๊วยก็ได้อะถ้ากูกำลังจะตายแล้วกูแบบมากินอันนี้ความรู้สึกกูอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้กับบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ย กูอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบอย่างน้อยแบบก่อนตายกูจะมีความรู้สึกจริงๆเฉาก๊วยแม่งอร่อยนะเว้ยแล้วงั้นเลยกูให้มึงลองชิม มาค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเฉาก๊ คื วย อกูรู้สึกว่ามันอาจจะดึงความเศร้าออกไปได้หน่อย 70-80% นะเลือกอาหารมื้อสุดท้ายอ่ะจะต้องเป็นอะไรที่แบบ มีความหมายมากๆ เรากินตอนที่เราแบบคุณแม่เคยทำให้ผมกินแล้วกูรู้สึกว่าถ้ากูทำอย่างนั้นกูจะเศร้าเว้ยกูจะคิดถึงชีวิตที่กูแบบเคยมีอะไรเงี้ย ลองกินยังไง กูไม่ชอบเฉาก๊วยจริงๆด้วยอะหรือจะเป็นเพราะกูจะไม่ได้ตายจริงๆก็ได้กูไม่แน่แต่ถ้ากูจะตายจริงๆอ่ะกูอาจจะเลือกเฉาก๊วยอีกรอบจริงๆพวกกูอยากรู้ว่าแบบมันจะเปลี่ยนไปไหม มันจะเปลี่ยนไปไหมมึงเคยแบบจินตนาการไหมหรือเคยมีดีไซน์ไหมว่างานศพของมึงอะอยากให้มันเป็นแบบไหนถ้ามึงรีเควสได้ กูรู้สึกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่กูเลยอ่ะ มึงไม่อยากมีรีเควสใช่ป่ะ กู ว่า ไม่เคย เอ้ย กูไม่เคยรู้สึกว่างานศพอ่ะมันเป็นสิ่งที่จัดขึ้นสำหรับคนตายเลยเว้ยมันจัดขึ้นเพราะคนเป็นล้วนๆเว้ยเราไปงานศพทุกครั้งอ่ะเราไปเพราะว่าเราอยากไปแสดงความเสียใจกับคนที่เขายังอยู่ว่าไอ้กูยังอยู่ข้างมึงนะมึงมีอะไรมึงโทรหากูได้นะ ให้กำลังใจคนที่เขายังต้องอยู่ต่อโดยที่ไม่มีคนที่เขารักแล้วมากกว่ากูเป็นยังไงก็ได้กูแล้วกูให้เป็นแบบความพึงพอใจของ คนที่ยัง คนที่เขายังอยู่ดีกว่าอะไรเงี้ยขออย่างเดียวอย่าแย่งกันเป็นเจ้าภาพพอ บางคนแบบต้องเจ้าภาพเยอะอะกลายเป็นต้องจัดงานศพยาวขึ้นอ่ะแบบโอ้โหเงียบแม่งเอากูไปเผาเถอะ ให้มันจบ มันแบบพอเถอะกูอยากเป็นปุ๋ยแล้วแบบ ให้กูให้มึงเรื่องอะไรตั้งกี่วันดิ เผาเลย เผาเลยตายแล้ว เผาเลยตายเสร็จปุ๊บลำลาโอเคเห็นหน้ากันครั้งสุดท้ายปุ๊บรดน้ำศพเลยที่โรงพยาบาลไม่ต้องไปอะไรเยอะคนที่รักมันมาอยู่แล้วบางทีเราไปเห็นเพื่อนอ่ะเอาจริงๆนะไม่ได้เราไม่ได้ว่านะแบบแต่กูรักมึงนะแต่มึงน่าจะไม่ได้อยากให้กูมาเห็นมึงสภาพนี้ว่ะจริง ๆแล้วอ่ะคิดอย่างนี้นะสุดท้ายก็ไม่ใช่หน้าที่กูดีเพราะกูตายไปแล้วแล้วก็อะไรที่อยู่ในเดโมที่กูยังทำไม่เสร็จอ่ะ ก็
ฝากไปทำต่อให้เสร็จด้วยนะ อันนี้กูบอกวงกูไว้นะ อะไรที่อยู่ในนั้นนะเอาไปทำต่อได้หมดเลยใช่ มึงกลัวไหมที่มึงรู้ว่าวันหนึ่งมึงจะต้องตายอ่ะ ไม่เลยว่ะตอนนี้นะคือเพราะว่ากูรู้สึกว่ามันอีกนาน ถ้าแบบสมมติแบบอ่ะกูอุบัติเหตุแล้วกูต้องอยู่โรงพยาบาลหรือกูป่วย แล้วหมอบอกว่ากูจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วกูค่อยๆซุดอย่างเงี้ยกูกลัวสิ่งนั้นมากกว่ากูกลัวเจ็บมากกว่ากูกลัวตายว่ะกลัวความเจ็บปวดกลัวความแบบเครียดความไม่มีความสุขอ่ะกูกลัวสิ่งนั้นมากกว่าการตายมันเป็นช่วงเวลาที่ความหวังค่อยๆหมดไปอ่ะมึงยายกูป่วยนิดเดียวอ่ะไม่ค่อยมีแรงอ่ะซึ่งก่อนนั้นเขาแบบว่าโคตรหาเจอแล้วเขาอยู่ๆเขาก็แค่ไม่มีแรงนิดนึงไปโรงพยาบาลไปตรวจหมอก็บอกว่านี่อันนี้นิดนึงสักพักมันเหมือนจะดีขึ้นกลับมาบ้านไม่ดีกลับมาเดินได้ก็ดีแล้วกลายเป็นแบบกลับมานั่งวีลแชร์ได้ก็ดีแล้วกลายเป็นแบบกลับมานอนพังงาบก็ยังปฏิหารแล้วอ่ะไม่รู้จะทำได้จนมันไม่ได้แล้วอ่ะไอช่วงเวลานี้มันทรมานกูรู้สึกว่าถ้าถามว่ากูกลัวอะไรกูกลัวสิ่งนี้มากกว่าใช่คำถามสุดท้ายของเซสชันนี้ให้มึงยกถ้วยมาอ่ะแล้วก็อ่านคำถามมึงใช้ชีวิตแบบที่มึงคิดว่ามึงมันคู่ควรกับมึงอย่างตอนเนี้ยกูว่าก็ใช่นะสำหรับกูนะอาจจะดีเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้กับตัวเองด้วยซ้ำไปคือกูไม่ได้เป็นคนคาดหวังเยอะนะแต่กูรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่กูได้มามันได้มาแบบง่ายกว่าคนอื่นอ่ะอันนี้กล้าพูดเลยว่ากูโชคดีแบบประเมินแบบเหมือนไม่ใช่ตัวเองเลยนะมองตัวเองเข้ามารู้สึกว่าเกิดมากูโชคดีแหละที่กูแข็งแรงกูมีพ่อแม่อาจจะมีแม่คนเดียวแต่ว่าเป็นแบบเหมือนสุดท้ายแล้วก็มีแฟนแม่ที่เข้ามาตอนหลังแล้วก็เหมือนเป็นพ่อกูอ่ะก็รู้สึกอบอุ่นครอบครัวกูได้อาจจะเหนื่อยนิดนึงมีทำงานแต่ว่าพอทำงานแล้วก็ดีอ่ะก็ได้เงินอ่ะมันรู้ตัวอีกทีตอนเรียนจบที่แบบว่าเฮ้ยแม่งกูทำงานมาแล้วตอนที่กูเหนื่อยที่กูรู้สึกว่าแบบทำไมกูไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเพื่อนเลยแล้วตอนที่เพื่อนมันเริ่มหางานหรือเริ่มสร้างตัวกันอ่ะแล้วกูก็ไอ้เหี้ยกูมีหมดแล้วกูโอเคว่ะก็มันก็ทางใครทางมันว่ะมันเอาไปเทียบกันไม่ได้แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่กูได้จากสิ่งนั้นอ่ะมันคือโชคดีอ่ะโชคดีก่อนเลยที่กูหน้าตาโอเคเป็นเขาอยากได้อ่ะกูบอกแล้วว่ากูมองในมุมของคนอื่นเข้ามาโชคดีก่อนเลยที่กูก็โอเคอ่ะแล้วโชคดีที่ไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาได้ถูกเอาเข้ามาทำงานในวงการทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นความฝันเราตอนเด็กมันเด็กมากมันไม่รู้หรอกว่ามันอยากได้อะไรแล้วก็มันสื่อมีโอกาสมาต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าถามว่าชีวิตนี้กูคู่ควรไหมกูอาจจะเกินไปนิดหนึ่งด้วยซ้ำไปก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยแต่ว่าโชคดีสุดท้ายก็เราทำให้มันสมดุลได้นะเว้ยก็คือเราให้คืนกลับไปหรือให้คนอื่นบ้างแบ่งแชร์สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีเหลือว่าแต่อันนี้มันขาดว่ะอันนี้เราก็ให้ได้แต่กูว่ามันมาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะตัวมึงเองด้วยที่ได้โอกาสมาใช่ขอบคุณมากที่มาร่วมมื้ออาหารมีประวัติเดี๋ยวมีจานที่งั้นเดี๋ยวขอเชิญอาหารจานหลักกับเครื่องดื่ม Welcome Drink กลับมาเฮ้ยกูเลือกไม่ผิดเลยที่เป็นมึงก็ถือว่าเป็นแขกคนแรกที่มาเดินรายการ Last Summer ของเราอย่าเพิ่งไปมึงจะไปไหนมันจะเดินเข้าโรงศพไงยังไม่มีซีนนั้นยังไม่มีซีนนั้นมีอะไรอยากบอกคนไหมหรือมีอะไรอยากพูดอีกไหมก่อนจะฝากผลงานขอให้ทุกคนก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้วกันนะก็เวลามันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วเพราะไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมไม่รู้จะหมดไปเมื่อไหร่ก็อย่าไปเสียเวลากับอะไรที่เราไม่สบายใจอ่ะแค่นั้นเองก็ใช้เวลาไปกับสิ่งที่เราโอเคกับมันแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะอยากฝากผลงานไหมก็ฝากเพลงใหม่ของ Retrospect ด้วยนะครับแล้วก็แป๊บบูนด้วยครับโอเคคำถามสุดท้ายนะก่อนกลับบ้านหลังจากที่เนี้ยนั่งคุยเนี้ยสมมุติว่านี่แม่งคืออาหารมื้อสุดท้ายของมึงอ่ะจริงถ้ามึงออกไปจากที่เนี้ยสิ่งแรกที่มึงอยากทำคืออะไรแบบวิ่งขึ้นมาในหัวมึงเลยจะโพสก่อนเลยโพสเรื่องว่าเคยทำให้ใครเสียใจไหมเพราะว่าก็อะไรที่ติดค้างไว้อ่ะก็คือใครยืมตังค์กูไปก็ไปคืนแม่กูด้วยนะได้กูอยู่แล้วถ้าเกิดว่าทำอะไรกับใครไปแบบไม่ดีแต่ผมจำไม่ได้
ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่ากูตายแล้วมึงจะมาอะไรกับกูไอ้สัตว์บ๊ายบายอย่างเงี้ยใช่ สองอย่างนี้ ไม่สอง ขอโทษขอโทษ ขอโทษ มันไม่ถึง ไม่พิมพ์กัน เออ ประมาณนั้นนะ ค่ะ แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ Variety Dream รวมถึงรายการใหม่ The Last Supper นะคะ มื้อสุดท้ายก่อนตายค่ะ ก็ถ้าชอบไม่ชอบไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ จะได้รู้เพราะนี่คือเทปแรกของเรา ก็ ค่ะ นั่นแหละฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ใช่ คะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือขอบคุณสถานที่มาก ๆ นะคะ ราชาเบล สวยงาม เหมาะกับการ ใช่ เป็นไลฟ์ซัพเพอร์จริง ถูกต้อง นอกจากเป็นลาสเปอร์เดี๋ยวจะเป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน ของนัตตี้ด้วยนะคะเราติดตาม ๆ ราชาเบลเป็นแบบสถานที่แต่งงานที่ทุกอย่างมันจริงหมดเลย มันไม่ใช่แค่สตูดิโอ ไม่ใช่ ที่ สตูดิโอเซต ไม่ใช่แบบ สวย ว่าเอามา มาก ทำให้มัน ทุกคน เกิดไว้แต่ว่าอิดรายละเอียดทุกอย่างคือเขาปราณีตมากๆแล้วทำละเอียดมากๆแล้วที่รู้สึกว่ามันได้ความลักชัวรี่ที่ดูแพงจริง ๆ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ